สวัสดีครับผมนายแพทย์จักรีวัฒน์ครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง stroke นะครับพูดง่ายๆนะครับเรื่อง stroke เนี่ยมันคืออาการที่สมองเนี่ยได้รับเลือดไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ตอนเราไม่ได้รับเลือดเนี่ยในสมองเนี่ยมันจะไม่ได้รับออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงtissue หรือเซลล์ในสมองนะครับเกิดให้เซลล์ในสมองเนี่ยตายลงนะครับแล้ว process ที่เซลล์ในสมองตายเนี่ยโดยการขาดเลือดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า necrosis ครับอาการของ stroke นะครับคนไข้นะครับจะมีผลกระทบกับ sensory หรือไม่ก็ motor function ครับการขยับแขนขยับหน้าหรือมองเห็นอะไรหรือความรู้สึกนะครับแล้วก็มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะครับก่อนที่เราจะมาดู stroke นะครับเราจะมาดูโรคที่มีอาการเหมือน stroke มากนะครับคือโรคนี้เขาเรียกว่า transient ischemic attack นะครับหรือโรคภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวนะครับคือคนไข้นะครับจะมีอาการเหมือน stroke เปียบเลยนะครับแต่ว่าอาการนี้จะหายขาดทุกอย่างนะครับจะมี spontaneous resolve of symptoms หรืออาการทุกอย่างจะหายไปภายใน 24 ชั่วโมงครับก็จะให้ example นะครับคือคนไข้เนี่ยอาจจะทานข้าวเย็นอยู่นะครับแล้วก็อยู่ดีจะมองอะไรไม่เห็นเลยตาข้างหนึ่งจะมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วก็ตอนมาโรงพยาบาลเนี่ยตอนถึงโรงพยาบาลเนี่ยอาการก็จะหายหมดทุกอย่างนะครับตามองไม่เห็นสักพักนึงครับอันนี้เป็นอาการที่เป็นบ่อยมากนะครับเพราะว่าตอนเลือดขึ้นไปสมองนะครับ branch แรกเนี่ยเขาชื่อว่า branch ophthalmic artery นะครับคือจากหัวใจนะครับขึ้นไปที่คอ internal carotid แล้วตอนขึ้นไปที่สมองเนี่ย branch แรกของเส้นเลือดนั้นเนี่ยมาที่ตาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเลือดมันไหลไม่พอที่สมองนะครับตาจะเริ่มมองนี่คือสาเหตุนะครับที่คนไข้ที่เป็นโรค transient ischemic attack หรือว่าภาวะสมองรับเลือดไม่พอชั่วคราวนะครับจะมีผลกระทบกับตาก่อนแล้วก็จะมองไม่เห็นแล้วก็มาโรงพยาบาลแล้วก็ส่วนมากอาการจะหายปกติทุกอย่างภายใน 24 ชั่วโมงแต่ถ้าคนไข้เป็น stroke นะครับคืออาการนี้นะครับจะไม่หายภายใน 24 ชั่วโมงครับจะเป็นมากกว่า 24 ชั่วโมงและจะมีผลกระทบไปไกลในอนาคตคือจะมีบางอย่างที่มันไม่หายขาดนะครับถ้าเป็น stroke เพราะว่าเซลล์ในสมองเนี่ยจะได้ตายลงตอนนี้เรามาดูกันเกี่ยวกับสาเหตุของ stroke นะครับเราเป็น stroke ทำไมที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับคือเลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่พอทำไมเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะครับมันมีเหตุผล2-3อย่างนะครับคืออาจจะเป็นเลือดที่มันติดอยู่ในหัวใจในเศษเลือดที่มันแข็งตัวแล้วเนี่ยส่วนมากมันจะติดในลิ้นของหัวใจที่เราพูดถึงตอนเราพูดถึงหัวใจนะครับเราพูดถึงคราวที่แล้วเนี่ยลิ้นของหัวใจไมโทรวัลเนี่ยบางครั้งจะมีเลือดที่มันแข็งตัวติดแล้วก็เลือดแข็งตัวบางครั้งนั้นมันก็หักออกมาจากลิ้นของหัวใจแล้วก็ไหลไปตามเส้นเลือดนะครับไหลตามเส้นเลือดลงไปleft ventricle ขึ้นมาaorta แล้วก็ขึ้นมาเข้าไปสมองแล้วมันก็อุดตันอย่างนี้นะครับอันนี้คือเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งนะครับอาจจะเป็นคนไข้มีหินปูนหรือมีแพลกที่เส้นเลือดที่คอนะครับเส้นเลือดที่คอเป็น carotid หลังจากนั้นเนี่ยหินปูนที่คอเนี่ยอาจจะแตกออกมาแล้วก็ขึ้นไปที่สมองแล้วก็อุดตันเส้นเลือดเล็กๆที่สมองเนี่ยทำให้เลือดเนี่ยไม่สามารถไปถึงจุดหมายได้นะครับอีกเหตุผลก็อาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยเราไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้คือ deep vein thrombosis นะครับที่ขาอาจจะเป็นคนไข้ที่มีเลือดแข็งตัวที่ขาที่ขาแล้วมันขึ้นมาที่หัวใจนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นเลือดแข็งตัวที่ขาเนี่ยแล้วมันขึ้นมาที่หัวใจเข้ามาในเอเทรียมเนี่ยมันจะติดเข้าไปในปอดเขาเรียกว่า pulmonary embolism นะครับเพราะว่าตอนเลือดเข้ามาinferior vena cava มันก็ต้องผ่าน right atrium right ventricle แล้ว right ventricle เนี่ยก็ขึ้นมาที่ปอดมา pulmonary เนี่ยแล้วก็เลือดที่แข็งตัวมันติดอยู่ในปอดนะครับ
ส่วนมากมันจะเป็นงั้นแล้วคนไข้ก็จะรู้สึกแบบหายใจไม่ออกเลยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบางคนไข้บางคนนะครับจะมีรูระหว่างหัวใจระหว่าง right atrium กับ left atrium นะครับเขาเรียกว่ารูนี้เขาเรียกว่า foramen oval foramen oval เนี่ยตอนเราเกิดมาเนี่ยมันจะปิดแต่บางคนเนี่ย foramen oval เนี่ยมันก็ยังเปิดอยู่เพราะฉะนั้นนะครับตอนเลือดที่มันแข็งตัวขึ้นมาจากขาแล้วขึ้นมาที่หัวใจเนี่ยแทนที่มันเข้าไปในปอดแล้วมันติดอยู่ในปอดนะมันจะผ่าน foramen oval ที่มันเปิดอยู่เข้ามาด้านซ้ายของหัวใจแล้วก็ไหลขึ้นมาที่สมองอย่างนั้นคืออย่างนั้นครับคือพูดง่ายๆคือเลือดสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เลือดมันไปที่จุดหมายในสมองไม่พอครับและให้เกิด stroke ตอนที่มีออกซิเจนหรือไม่มีเลือดไปเลี้ยงช่วงหนึ่งของสมองแล้วทำให้เซลล์ในสมองหรือ tissue ในสมองเนี่ยnecrosis หรือตายส่วนมากนะครับตอนคนไข้มาที่ emergency room เนี่ยแล้วมีอาการเหมือน stroke นะครับตอนดูอาการเนี่ยเราสามารถรู้ได้ว่าเนี่ยคนไข้คนนี้เป็น stroke เพราะว่ามีเลือดอุดตันอยู่ตรงไหนในสมองนะครับในการดูอาการของเขานะครับส่วนมากนะครับคนไข้เนี่ยมันสัก 90% เนี่ยจะมีเลือดอุดตันในเส้นเลือดเขาว่า middle cerebral artery นะครับ middle cerebral artery นะครับจะมี control เส้นเลือดจะมาสักอยู่ที่ cortex ตรงลงมาข้างๆของสมองตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนมากช่วงนี้นะครับจะ control การเคลื่อนไหวของแขนนะครับของแขนแล้วก็ทำมาด้านซ้ายก็การพูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งคนไข้ตอนมาแล้วก็เขาพูดไม่ได้แล้วก็ยกแขนข้างขวาไม่ได้ control มือด้านขวาไม่ได้นะครับก็จะเป็นเส้นเลือดอุดตันmiddle cerebral artery อยู่ด้านซ้ายนะครับการพูดของเรานะครับมันอยู่ด้านซ้ายข้างหน้าของสมองนะครับแล้วก็มันได้เลือดจากเส้นเลือดนะครับ middle cerebral artery แล้วก็แขนด้านขวานะครับทำไมถ้าเป็น stroke ด้านซ้ายที่ cortex ด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นแขนด้านขวาเป็นเพราะว่าด้านไฟเบอร์จากสมองด้านเนี่ยครับตอนมันลงมาที่ spinal cord เนี่ยมันจะ cross กันมันจะ cross ไปอีกด้านหนึ่งของร่างกายเพราะฉะนั้นด้านซ้ายตอนนี้มันจะ control ด้านขวาและด้านขวาในสมองเนี่ยจะ control แขนด้านซ้ายแล้วก็anterior cerebral artery นะครับถ้ามี stroke ที่artery เนี่ยมันจะไปตรงกลางไปตรงข้างบนของสมองตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนมากคนไข้จะมีอาการเดินไม่ได้หรือว่ายกขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูอาการยังไงเนี่ยเราพอจะรู้ว่าเนี่ยเส้นเลือดอุดตันตรงไหนแล้วก็ช่วงไหนของสมองเนี่ยนะครับมันเริ่มไม่ได้ออกซิเจนพอเริ่มไม่ได้เลือดพอแล้วเซลล์อาจจะเริ่มตายลงนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับบางครั้งเนี่ยคนไข้นะครับจะมา emergency room แล้วก็หน้าเขาก็จะใช้ไม่ได้ด้านหนึ่งน่าจะคล้ายๆดูอัมพาตไปด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เขาก็จะคิดว่าเป็น stroke แต่ว่าเราจะบอกคนไข้ยักคิ้วเนี่ยถ้าเขายักคิ้วได้นะครับถ้าเขายักคิ้วได้แล้วเขาหลับตาได้เนี่ยไม่ใช่ stroke ครับเพราะอันนั้นอาจจะเป็นคล้ายๆอาการที่เขาเรียกว่า Bell's palsy มากกว่าอันนี้เราเห็นหลายครั้งนะครับตอนคนไข้มาเนี่ยแล้วทำ neurological exam เนี่ยเราคิดว่าคนไข้จะเป็นโรค stroke แต่ตอนเขายักคิ้วได้หลับตาได้เนี่ยคือเป็นคนไข้ที่เป็น Bell's palsy มากกว่านะครับเพราะว่าstroke เนี่ยมันจะ affect จะมีอาการแค่ใต้นี้มากกว่าและข้างเดียวนะครับ facial nerve เนี่ย cranial nerve 7ที่ control การยักคิ้วหรือการหลับตาหรืออะไรเงี้ยนะครับมันมาสองข้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาสองข้างของหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีอาการเหมือน stroke ที่อยู่ด้านเดียวแล้วอยู่ข้างๆนะครับและอย่างหนึ่ง Bell's palsy นะครับคนไข้ก็จะมีคล้ายๆมี inflammation หรือมีการบวมใน cranial nerve 7ซึ่งเป็น cranial nerve to control หน้านะครับแล้วก็cranial nerve 7เนี่ยมันออกมาจากช่องเล็กๆในกระโหลกที่เรียกว่าinternal acoustic meatus นะครับช่องเล็กมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการบวม
ของ cranial nerve 7เนี่ยจะทำให้มีอาการเนี่ยมีอาการหน้าอัมพาตซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ stroke กันถ้ายักคิ้วได้หลับตาได้เนี่ยไม่ใช่ stroke โอเคตอนนี้มาคุยเกี่ยวกับการ management หรือการรักษานะครับของ stroke ตอนคนไข้มาที่ emergency room แล้วก็มีอาการอย่างเช่นมีอาการเหมือน stroke อย่างเช่นเราขยับแขนขยับขาไม่ได้อะไรนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับคือต้องถ่ายทำ imaging study CT scan แบบ no contrast ครับ CT scan แบบไม่มี contrast เพราะว่าเราจะอยากจะดูในสมองว่ามันมีเลือดในสมองหรือเปล่ามีเส้นเลือดแตกหรือเปล่าเส้นเลือดแตกในสมองหรือเปล่าแล้วถ้าเราสั่ง CT scan แบบไม่มี contrast นะจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะเห็นว่าว่าเห็นเลือดหรือเปล่าส่วนมากถ้าเราสั่ง contrast นะตอนเราจะดู soft tissue หรือดู tumor เนี่ยเราจะสั่ง CT scan แล้วมี contrast และ CT scan นี่มันเร็วมากครับเพราะฉะนั้นแบบสักแป๊บหนึ่งเราจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยคนไข้เลือดออกในสมองแล้วเป็น stroke หรือเปล่าเราต้องดูนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมี stroke 2 แบบนะครับ ischemic stroke กับ hemorrhagic stroke นะครับ ischemic stroke คือเส้นเลือดอุดตันก็ 80% ของ stroke เป็น stroke แบบนี้นะครับเส้นเลือดอุดตันเลือดไปถึงจุดหมายในสมองไม่พอทำให้เป็น stroke hemorrhagic stroke คือคนไข้ที่มีความดันโลหิตแรงมากนะครับบางครั้งแรงเกินไปเนี่ยเส้นเลือดในสมองจะแตกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเลือดมันก็จะไหลในสมองเนี่ยเพราะฉะนั้นเลือดมันจะไม่ไปถึงจุดหมายที่ควรจะไปถึงในสมองทำให้คนไข้เป็น stroke เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องดูว่าคนไข้เป็น stroke แบบไหนเพราะการรักษามันต่างกันนะครับหลังจากได้ CT scan เรียบร้อยแล้วนะครับ CT scan ไม่น่าจะกลับมาดูธรรมดานะครับเพราะว่าไม่มีเลือดไหลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นคอนเฟิร์มว่าคนไข้เป็น ischemic stroke แล้วถ้าคนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยภายใน3 ชั่วโมงภายใน3 ชั่วโมงกับจากมีอาการเหมือน stroke เนี่ยจะให้ซอมโบไลติกนะครับเพื่อมีจุดประสงค์ที่จะสลายเลือดที่แข็งตัวเนี่ยและให้เลือดมันเดินกับเดินปกติเหมือนเดิมนะครับเดินไปที่จุดที่อยากจะถึงที่เราอยากจะให้เลือดไปถึงในสมองนะครับอันนี้คือถ้าคนไข้มาภายใน3 ชั่วโมงของมีอาการ stroke นะครับหลังจากให้ทอมโบไลติกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะให้คนไข้ทานยาแอสไพรินเนี่ยมี property คือเขาเรียกว่า anti-platelet หรือ anti-coagulation นะครับทำให้เลือดไม่เกาะตัวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลือดไม่เกาะตัวกันเนี่ยมันก็จะmake sure ว่าคนไข้เนี่ยไม่เป็น stroke อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าคนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยหลังจาก3 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะให้แค่แอสไพรินอย่างเดียวนะครับเราจะให้แค่ anti-coagulation เราจะไม่ให้ทอมโบไลติกนะครับเพราะว่าหลังจาก3 ชั่วโมงถ้าคนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยหลังจาก3-4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเสี่ยงมากกว่าถ้าให้ยาทอมโบไลติกเพราะมันจะทำให้แบบคนไข้จะมีอาการเลือดออกในสมองมากขึ้นนะครับแล้วมันจะไม่ช่วยที่เลือดที่อุดตันแล้วนะครับมันจะทำความเสี่ยมากกว่าช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องป้องกันให้คนไข้ไม่เลือดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะให้ทอมโบไลติกนะให้แอสไพรินเพื่อจะให้คนไข้เนี่ยไม่มีเลือดที่เกาะตัวกันนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากคนไข้คงที่แล้วนะครับสิ่งต่อไปที่เราจะทำคือเราจะ investigate และหาข้อเหตุที่คนไข้เป็น stroke นะครับเราจะทำอย่างนี้เพื่อจะป้องกันคนไข้ไม่ให้คนไข้เป็น stroke อีกในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคือเราทำ echocardiogram เป็น imaging study นะครับเป็นเราจะดูว่าหัวใจเนี่ย structure เนี่ยอย่างเช่นลิ้นของหัวใจ valve หัวใจหรือ chamber ของหัวใจหรือห้องหัวใจเนี่ยทุกอย่างปกติหรือเปล่าบางครั้งนะคนไข้เขาเรียกว่ามี vegetation ที่mitral valve vegetation คือเลือดที่มันแข็งตัวติดอยู่ที่ลิ้นนะครับแล้วทำให้บางครั้งเนี่ยเส้นเลือดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็จะหักตัวไปแล้วขึ้นมาติดบนสมองได้อันนี้คืออย่างหนึ่งนะครับทำ echocardiogram อีกอย่างหนึ่งครับคือทำ EKG
คือดู cardiac cycle ของหัวใจมันธรรมดาหรือเปล่าอันนี้ก็ดูelectricity ของหัวใจดูการเคลื่อนไหวดูมันจะออกเป็น wave นะครับก็มี Q wave สำหรับatrial contraction แล้ว QRS complex สำหรับventricular contraction แล้วก็ T wave นะครับตอนเราออกมาดูชาร์ตนะครับอาจจะเห็น QRS complex เนี่ยอาจจะสั้นลงมากนะแสดงว่าหมายความว่าหัวใจเต้นเร็วเกินไปอาจจะเห็นในEKG อาจจะเห็นอาการเขาเรียกว่า atrial fibrillation นะครับคือทำให้หัวใจเต้นแบบไม่มี rhythm ไม่มี rhythm ไม่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นตอนเต้นไม่ปกติเนี่ยจะทำให้เลือดแข็งตัวเร็วขึ้นแล้วบางครั้งตอนหัวใจเต้นผิดปกติเนี่ยเลือดที่แข็งตัวที่ติดในลิ้นเนี่ยก็จะหักออกมาแล้วก็ไปตาม circulation เข้าไปใน valve เข้าขึ้นมา aorta เข้ามา carotid แล้วไปติดบนสมองอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเราอาจจะดูที่คอนะครับดูหินปูนที่คอนะเขาใช้เครื่องที่เรียกว่าcarotid Doppler แล้วถ้ามันนั่นเกินไปถ้าหินปูนมันหนานะครับแล้วเลือดมันผ่านไม่ได้เนี่ยถ้ามันหนา 70% เนี่ยถ้ามัน 70% อุดตันเนี่ยก็ต้องผ่าตัดนะครับแล้วก็กลับมาที่ echocardiogram ตอนดู structure หัวใจนะครับถ้าเห็นว่า foramen oval ไม่ปิดเนี่ยถ้ามีรูระหว่างright atrium กับ left atrium เนี่ยก็ต้องผ่าตัดเพื่อจะปิดรูนั้นด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับคนไข้ควรจะทำกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็อาชีพบำบัดนะครับ occupational therapy แล้วก็ physical therapy กายภาพบำบัดนะครับอาจจะ concentrate คือถ้าเราอย่างเช่นถ้าคนไข้เป็น stroke ถ้ายกของใช้มือไม่ได้เนี่ยหรือใช้แขนไม่ได้เนี่ยอาจจะใช้ electrical stimulate แขนนะครับทำให้ stimulate แขนอย่างนี้ได้นะครับแล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยคนไข้ก็พยายามจะใช้สมองสั่งให้แขนขยับได้นะครับพยายามขยับเองด้วยนะครับทำนี้นะเพื่อจะสร้าง connection ในสมองใหม่นะครับบางสมองบางส่วนเนี่ยเซลล์มันจะตายเนี่ยแต่ว่านิวรอนในสมองเนี่ยมันจะพยายาม connect กันไปอีกทางหนึ่งมันจะ communicate ด้วยกันผ่านช่วงที่มันมี damage ในช่วงที่มันมีเซลล์ที่มันตายไปนะครับนิวรอนอาจจะ communicate กับไปอีกทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง connection สร้าง neuron connection ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำ speech therapy นะครับบางคนไข้บางคนเนี่ยเป็น stroke แล้วพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ฝึกพูดใหม่พูดแล้วก็สร้าง neuron connection ในสมองใหม่นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับอีกอย่างนึงที่สำคัญนะครับคือต้องดูความเสี่ยงของ stroke แล้วเราต้องทำให้ความเสี่ยงที่เราเป็น stroke เนี่ยต่ำลงนะครับอย่างเช่นคนที่เป็นhigh blood pressure หรือความดันโลหิตสูงนะครับต้องลดความดันโลหิตเพราะว่าถ้าความดันโลหิตสูงนะครับอาจจะทำให้ endothelium ในเส้นเลือดเนี่ยคือช่วงข้างในของเส้นเลือดเนี่ยอาจจะมี injury หรืออาจจะมีอุบัติเหตุได้เนี่ยแล้วหลังจากนั้นตอนเส้นเลือดมี injury นะครับเม็ดเลือดแดงก็จะมาเกาะมันก็มาซ่อม endothelium ที่มันมีอุบัติเหตุในเส้นเลือดในบางครั้งในเส้นเลือดแดงเนี่ยที่มันเกาะตัวเนี่ยก็อาจจะหักแล้วก็ไปตาม circulation อาจจะขึ้นไปที่สมองได้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นความดันสำคัญนะครับแล้วก็คนไข้ที่เป็นที่มีน้ำหนักตัวหนักแล้วก็หรือเป็นเบาหวานนะครับคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงเลยนะครับเพราะคอเลสเตอรอลนี่ก็สามารถไปเกาะในเส้นเลือดได้นะครับคอเลสเตอรอลก็สามารถหักแล้วก็ขึ้นไปที่สมองได้หรือมันก็ทำให้เส้นเลือดตีบได้นะครับถ้ามีคอเลสเตอรอลสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือออกกำลังกายแล้วก็เลิกสูบบุหรี่นะครับเพราะบางครั้งถ้ามีคนไข้ที่สูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้มีการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุกับในเส้นเลือดด้วยนะครับการ exercise เนี่ยจะทำให้คอเลสเตอรอลดีหรือ HDL เนี่ยสูงขึ้นนะครับ HDL เนี่ยจะเอาคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีเนี่ยคือ LDL เนี่ยจากเส้นเลือดเนี่ยกลับเข้ามาที่liver นะกลับเข้ามาที่ตับแล้วก็ metabolize
metabolize คอเลสเตอรอลที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเอาคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีออกจากเส้นเลือดนะครับเพราะฉะนั้น HDL นี่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่สำคัญคือออกกำลังกายนะครับถ้าออกกำลังกายเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันจะ increase HDL คือคอเลสเตอรอลดีโอเควันนี้พวกเราคุยกันนานเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง stroke คิดว่าจะพอกันนะครับวันนี้ผมนายแพทย์จักรีวัฒน์ครับสวัสดีครับ